มันเขาให้เราเข้าใจว่าธรรมะที่ก็เดือนวิสัยนี้เป็นจุดใหญ่เป็นจุดสำคัญที่พระพุทธเจ้าได้เลือกคัดจัดสรรมาไว้แล้วมันเพียงสำคัญในส่วนหนึ่งเราขณะนี้เป็นผู้นับถือพุทธศาสนาเราควรศึกษาเข้าใจว่าศาสนานั้นมีความลึกซึ้งละเอียดละออขนาดไหนเราก็ต้องเข้าใจเพราะพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นส่วนที่มีอยู่กับเราอยู่แล้วเป็นพูดได้ง่ายว่าตัวเราทั้งหมดนี่แหละเป็นตัวธรรมทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในหนังสือตามตำรับตำราทั้งหมดนั้นส่วนมากหรือทั้งหมดนั้นพระพุทธเจ้าได้เลือกคัดจัดสรรเอาแต่ละบุคคลนี้ไปมาสอนคนในที่หนึ่งจะพูดได้ง่ายว่าพระพุทธเจ้าว่าเอาเรื่องของคนมาสอนคนไม่ใช่ว่าเอาเรื่องคนดินฟ้าอากาศที่ไหนหรอกเอาเรื่องของคนดีของคนชั่วหรือคนที่มีความดีอันสูงส่งเหล่านี้มาสอนพวกเราทั้งหลายเช่นว่าในขั้งพุทธกาลนั้นทำไมพระพุทธเจ้าจึงเอาเรื่องของคนมาสอนคนเพราะพระพุทธเจ้าห่วงบุคคลคือต้องการให้บุคคลเนี่ยมีความรู้มีความดีมีอยู่ในตัวสิ่งใดจะเป็นไปด้วยความทุกข์ความยากความลำบากพระพุทธเจ้าพยายามแก้ไขปรับปรุงเพื่อให้มารู้ตามสภาพความเป็นจริงของความเป็นอยู่ของตนเองคือคนเรานั้นเรื่องบุคคลในยุคนั้นสมัยนั้นแต่ว่าบุคคลนั้นทำความชั่วทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีแม้ทางจิตใจก็ดีเมื่อเขาทำความชั่วไปแล้วผลที่เกิดขึ้นจากการทำของเขามันให้ผลอย่างไรให้ผลเป็นทุกข์อย่างไรพระพุทธเจ้าก็กล่าวไว้ในหนังสือทั้งหมดว่าเป็นทุกข์อย่างนั้นลงไปสู่อบายภูมิตกนรกบ้างเป็นเปรตบ้างอสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างบางทีเป็นต้นหรือเกิดมาเป็นมนุษย์อวัยวะส่วนสังขารร่างกายต่างๆก็เป็นเศษของกรรมจึงเอาเป็นธาตุขันธ์ที่ไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรจึงเกิดว่าเสียแข้งเสียขาเสียหูเสียตาเป็นร่างกายที่ผลิตเป็นมนุษย์ไปโดยไม่สวยงามอย่างไรนั่นคือว่าเศษของกรรมของบุคคลที่ทำกรรมชั่วมาแล้วทั้งบทนี้พระพุทธเจ้าเอาเรื่องคนเก่าๆนั่นแหละมากล่าวไว้ในหนังสือเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้ศึกษาว่าคนทำชั่วอย่างนั้นทำไม่ดีอย่างนี้เมื่อเขาตายไปแล้วเนี่ยรับผลอย่างนั้นพระองค์เจ้าเอาเรื่องความชั่วต่างๆอะไรมาตราไว้ในหนังสือให้เราได้ศึกษาเพื่อให้เห็นว่าสิ่งที่ไม่ดีไม่งามเนี่ยเราไม่ควรทำเหมือนกับบุคคลที่ทำไปแล้วนี่เราก็ต้องศึกษาเข้าใจว่าเอาเรื่องของคนศาสนาธรรมะพระพุทธเจ้าว่าเอาเรื่องของคนมาสอนคนเพราะเรื่องอย่างนี้อีกอย่างหนึ่งบุคคลที่ในอดีตที่ผ่านมาเป็นเรื่องบุคคลที่ทำดีเรื่องทำดีทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีและทางจิตใจก็ดีมีการไหว้พระมีการสวดมนต์หรือสร้างคุณงามความใดอื่นใดก็ดีเมื่อเขาสร้างความงามความดีมาแล้วเมื่อหากว่าเขาตายไปเขาคนนั้นไปสู่สุคติมีความสุขกายมีความสุขใจในที่ต่างๆเรียกว่าสวรรค์เหล่านี้เป็นต้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยพระพุทธเจ้าเอาเรื่องของคนที่ทำดีนั่นแหละมาตราไปในหนังสือว่าคนในยุคนั้นสมัยนั้นเขาสร้างคุณงามความดีแล้วอย่างนี้เมื่อเขาตายไปแล้วเขาไปเกิดในทางที่ดีไปสู่สุคติที่ดีเมื่อหากว่าเขาคนนั้นกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกในรูปร่างกลางตัวอวัยวะร่างกายทุกส่วนจึงมีความเหมาะสมมีความสวยงามจึงเรียกว่าสุวรรณตาสุสรตาสุสันฐานังคุรูปตาพระภิกจังปริวาโรเรานี่เป็นต้นบุคคลที่จะมีรูปร่างกลางตัวอย่างนี้เรียกว่าเป็นผลบุญที่เขาทำมาแล้วในอดีตเมื่อเราได้อ่านเรื่องคนทำดีอย่างนี้เราก็มุมานะตัวเองว่าเราคนหนึ่งต้องการคุณงามความดีเมื่อการเกิดมาในโลกอันนี้ต้องการมีความสุขต้องการมีความเจริญทั้งกายและทางใจตัวเองฉะนั้นเราย้ำเลือกเส้นพยายามสะสมคุณงามความดีสร้างคุณงามความดีอยู่เสมอ